ไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเคยมีตัวอย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปช่วยนางหนึ่งช่วยนางสองแล้วกันนางหนึ่งช่วยนางสองครั้งเดียวเองนางสองก็ชมนางหนึ่งอยู่นั่นแหละแล้วก็ญาตินางสองเพื่อนนางสองพูดแล้วก็เอาของมาให้เลยมากมายนะฮะเราดูเราก็จะเห็นผลของความดีผลของความชั่วเนี่ยมันมีมากกว่าเดิมนึกออกไหมความชั่วก็เหมือนกันนะฮะที่ทำผลเดียวเองอะโดนอยู่นั่นแหละนึกออกไหมไม่เชื่อก็ลองดูนะเราไปเป็นชู้ใครสักคนเอาละฮะจริงไหมคู่รักเขาก็เกลียดเราเพื่อนของคู่รักเขาเกลียดเราอะไรเงี้ยมันจะลามไปมากมายแก่กองเพราะฉะนั้นคนมีปัญญาเนี่ยเขาจะพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่าการทำความดีความชั่วเนี่ยมันมีผลนะมันมีผลนะทำดีได้ผลดีทำชั่วได้ผลชั่วแต่อาจจะช้าหรือเร็วแต่ขอยืนยันว่าทำดีได้ดีแน่นอนทำชั่วได้ชั่วแน่นอนฮะแน่นอนแล้วก็ไม่ปนกันด้วยนะฮะที่ว่าทำดีได้ชั่วทำชั่วได้ดีไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์แต่ผลของกรรมเนี่ยพูดไปก็โยงไปเรื่องกรรมนะฮะว่าผลของกรรมเนี่ยมันให้ผลทันทีทันควันก็มีให้ผลในอนาคตในชาติหน้าก็มีให้ผลในชาติต่อไปก็มีนะแล้วบางกรรมเป็นอโหสิกรรมก็มีนะฮะมันมีรายละเอียดของกรรมอยู่เนาะเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องให้ทานก่อนเอาใหม่นะการให้ทานให้ได้กี่อย่างนะคะคือ2อภัยทาน3ธรรมทานนะคะต่อไปวัตถุทานให้ได้กี่อย่างให้ได้4อย่างคือให้เป็นสิ่งของก็ได้เงินก็ได้แรงกายก็ได้ความรู้ก็ได้ทีนี้ขอเพิ่มเติมเป็นความรู้พื้นฐานก็คือคนทุกวันนี้ค่อนข้างจะตระหนี่แรงนะอ้างเหนื่อยอ้างเมื่อยขี้เกียจเหงื่อไหลใครย้อยอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเหนื่อยก็นึกว่ามันเป็นความทุกข์ที่โอ้ยทนไม่ได้แต่คุณลืมธรรมชาติอย่างหนึ่งว่าความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยนะไปพักแป๊บเดียวมันหายนะมันหายที่หายไปเลยนะมันไม่ใช่ว่าพอมันหายไปแล้วเดี๋ยวมันเด้งกลับมาอีกไม่มานะหายเหนื่อยก็หายเลยเพราะฉะนั้นคนฉลาดเขาก็เลยไม่ตระหนี่แรงนะก็จะเป็นคนน่ารักเวลาใครทำแล้วก็ไปช่วยก็มีกำลังช่วยเหนื่อยไหมเป็นไรหรอกเดี๋ยวพักก็หายก็เป็นคนน่ารักเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีมิตรมีสหายเพราะฉะนั้นการให้ทานนี่เป็นคุณธรรมง่ายๆเป็นคุณธรรมเบื้องต้นเป็นความดีพื้นฐานที่ถ้าเรายังทำไม่ได้เนี่ยจบอย่าไปพูดเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องวิมุตติอะไรไม่ต้องพูดเลยถ้าเรื่องทานเรายังไม่ผ่านเราจะสอบผ่านเรื่องทานก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าให้เราได้ฮะแต่ไม่ได้แปลว่าเราขี้งกนะแต่เรารู้เรื่องต้นเหตุกับผลว่าเราปลูกต้นเหตุอย่างเงี้ยมันจะออกผลเป็นอะไรทุกวันที่เราอยากเก็บผลได้เราอยากได้ได้ออกไหมแต่เราลืมปลูกต้นให้เรามีแต่อยากได้แล้วเราก็ไปสอนลูกเราผิดทำงานที่นี่เงินเดือนเท่าไหร่พองานน้อยมาทำที่นี่เฮ้ยออกมาทำที่โน่นคือเราคิดแต่จะได้อะนึกออกไหมฮะแต่เราไม่เคยสอนลูกหลานเราว่าเธอให้อะไรสังคมเธอให้อะไรกับเขาลูกหนูให้กี่อย่างแล้วลูกหนูให้มากไหมลูกเราไม่ได้ถามอย่างนี้เราคิดแต่เงินเดือนได้เท่าไหร่แล้วกำไรเท่าไหร่นะทำให้เด็กเนี่ยมีจิตเร่าร้อนเพราะเด็กก็อยากได้เพื่อเอามาสนองกิเลสตัวเองแล้วก็สนองความต้องการของพ่อแม่นะคะแต่ถ้าเราสอนลูกเราให้เป็นผู้ให้เนี่ยเด็กประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มทำเลยเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะเด็กไปทำงานเนี่ยไปให้นะอย่าบอกว่าเขาไปทำงานแต่บอกว่าเขาไปทำบุญอย่างเช่นถ้าเขาไปขายของเราก็บอกว่าอะไรเจ้าจงไปให้แต่สิ่งดีๆเขานะลูกแล้วจงให้อย่างซื่อตรงนะลูกแล้วตรงให้ดีๆแล้วก็ให้สมน้ำสมเนื้ออย่าไปเอากำไรเขามากเกินนะพอเด็กไปทำตรงนี้ก็มีความสุขที่ตัวเองได้ให้ลูกค้าก็มีสุขขายของก็พูดตรงๆก็อันนี้แพงกว่าอันนี้เพราะมันเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้คุณนายน่าจะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคนซื้อเขาก็มีความสุขแล้วพอขายของเสร็จแถมให้อย่างอื่นให้บริการนะให้ความเห็นใจให้คำแนะนำนะ
ให้ความซื่อตรงให้ความจริงใจลูกค้าก็ชอบเพราะมาร้านนี้แล้วได้เยอะนึกออกไหมพอซื้อเยอะลดราคาให้อีกเนี่ยมีการให้มีการแถมโน่นแถมนี่อะไรเนี่ยเขาก็มาซื้อใหญ่การค้าขายของเราก็ประสบความสำเร็จถ้าเราเป็นประเภทให้บริการก็ยิ่งโอ้โหสนุกใหญ่เลยคือให้รับรองไม่จนคนให้จะไม่มีจนจิตที่คิดจะให้สบายกว่าจิตที่คิดจะรับนะคะเดี๋ยวลองดูเป็นสเต็ปนะอย่างที่บอกนะเราเอาสตังค์ไปให้มหาลัยเราก็ได้ความรู้มาพอเราได้ความรู้เราก็ความรู้ไปให้กับหน่วยงานเขาก็ให้สตังค์เรามานะเราก็ได้สตังค์เราก็เอาสตังค์ไปให้แม่ค้านะแล้วเราก็ได้ของกินมาอย่างเงี้ยเนาะแต่เราไม่ใช่ว่าเราต้องสตังค์ตลอดไงเราอาจจะมีการให้น้ำใจให้คำแนะนำให้สิ่งของให้อะไรกันไปนึกออกไหมคะเพราะเรารู้ว่าการให้มันมีหลายอย่างเนาะท่านให้อะไรได้ให้ไปเถอะให้รู้เลยนะว่าการให้แต่ละครั้งเนี่ยได้ผลมากกว่าที่ให้นะจำไว้เลยนะจำไว้เลยว่าให้ทุกครั้งเนี่ยจะได้มากกว่าที่ให้คนที่รู้อย่างนี้ก็ยินดีที่จะให้นะงั้นเราลองเปลี่ยนเป็นขโมยได้ไหม ขโมยนี่ผิดศีลข้อ 2เป็นการเอาของเขามาเป็นของเราถ้าคุณขโมยนะคุณจะทรัพย์สินวิบัติชิบหายยิ่งกว่าที่ได้เห็นไหมเป็นการลงทุนที่ขาดทุนยับเยินนะเราก็จะสอนลูกเราลูกอย่าขี้ขโมยนะลูกอย่าคอร์รัปชันนะลูกอย่าไปคดโกงใครนะลูกเพราะว่าเราจะสูญเสียมากกว่านั้นนับไม่ถ้วนนึกออกไหมยกตัวอย่างนะขอพูดถึงคนที่ไปขโมยเพชรซาอุพวกเราเคยจำได้ไหมนะแต่เดิมก็เป็นที่ไว้ใจของกษัตริย์ซาอุเนาะตอนหลังมาเขาเกิดผิดศีลข้อ 2เขาก็ขโมยผลปรากฏเกิดความเสียหายทรัพย์สินไหมคะตัวเขานี่ติดคุกเลยนะแล้วคนอื่นพลอยเสียชีวิตไหมคะในพลติดคุกมีปัญหามีคนถูกเผานั่งยางอะไรเงี้ยจากการขโมยแค่นั้นนะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวไหมโอ้โหถ้าขโมยเงิน5 บาท 10 บาทมันก็ไม่ร้ายแรงขนาดนี้แต่พอไปขโมยเพชรซาอุมันก็เดือดร้อนมากมายอย่างเงี้ยแล้วเราก็อ่านข่าวหนังสือพิมพ์บ่อยๆนะว่าคนนี้คอร์รัปชันคนนี้โกงเรื่องนั้นโกงเรื่องนี้เขาถูกฟ้องถูกอะไรเสียหายมากมายนึกออกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราชัดเลยว่าการไปขโมยเอาเนี่ยคือผิดศีลข้อ 2เนี่ยทรัพย์สินเราจะเสียหายมากมายไม่น่าทำแต่พอเราให้เนี่ยได้เยอะนึกออกไหมได้เยอะมากนะคะคุณวิไลลักษณ์กับคุณสัมพันธ์นี่ก็ชอบให้หน้ามืดตาลายไม่เห็นจนจริงไหมคะเขาให้เยอะจริงๆทำบุญที่โน่นทำบุญที่นี่ให้สังคมให้เขามาไหว้น้ำแล้วไม่ใช่ว่าเขาไหว้น้ำแล้วเขาจะมาจ่ายค่าน้ำค่ะอะไรทำเองหมดใช่ไหมเปิดน้ำใส่ไม้ล้างสระให้อะไรหัวซุกหัวซุนนะฮะก็ไม่เห็นเขาจนแต่คนบางคนเนี่ยก็กลัวจนเลยไม่ให้ก็เลยมีคำพูดคมๆว่าคนเขาเรียกว่าคนบางคนเนี่ยรีบให้เพราะกลัวจนนะแต่คนบางคนกลัวจนเลยไม่ให้แปลกไหม ไหนว่าสิว่าอะไรนะคนบางคนรีบให้เพราะกลัวจนแต่คนบางคนกลัวจนเลยไม่ให้แล้วเป็นไงเลยจนมาตรฐานโลก ISO เพราะมันยิ่งขี้เหนียวมันยิ่งไม่ให้ก็ยิ่งจนนะฮะจนใจจนปัญญาจนไปหมดเนาะเรื่องทานนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆฮะแต่อย่าคิดนะว่าคนทั่วไปจะรู้ขอสารภาพว่าตัวเองผู้พูดเองนะสมัยก่อนนี่ก็ไม่ใช่รู้เรื่องนี้ก็ลังเลกันนะให้ดีมาให้ดีให้น้อยให้มากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนหลังเราเจอประสบการณ์ตรงนะคือเกิดการให้แบบไม่ได้คิดอะไรแต่มันได้ผลมากมายกว่าที่ให้อย่างเงี้ยนะก็เริ่มแล้วพอดีมันได้ผลไวขอยกตัวอย่างเป็นเรื่องเล็กๆนะฮะเคยนั่งรถกันเป็นกลุ่มเลยตอนนั้นเป็นแม่ชีแล้วมันหนาวที่เชียงรายนี่หนาวมากขึ้นรถเล็กๆกันนะฮะก็เอาผ้าห่มผ้าคลุมนะฮะคลุมหลังคลุมไหล่แล้วมันหนาวมากก็ไปนั่งในรถมีผู้หญิง
คนหนึ่งก็มาขึ้นด้วยแต่เขาใส่ผ้าลูกไม้บ้างนึกออกไหมเราก็งงน้องเราก็ถามว่านะน้องคิดยังไงใส่เสื้อลูกไม้เนี่ยนะบางจ่อยเลยเนี่ยเขาก็บอกเพิ่งมาจากกรุงเทพค่ะอ๋อเราก็เข้าใจกรุงเทพมันร้อนไงเขาก็ใส่เสื้อลูกไม้บางมาพอมาลงเชียงรายตอนเช้าตรู่เนี่ยหนาวมากเลยก็เลยถอดผ้าคลุมเนี่ยไปคลุมให้เขาไม่ใช่ให้นะให้ยืมแค่นั้นเองก็บอกด้วยนะมีการบอกสำคัญให้ยืมเด้อ ก็เอาไปคลุมไหล่ให้เขาคือคลุมเลยหมายความไม่ถามคือไม่ถามว่าเอาไหมคะเขารู้ว่าเขาคงไม่กล้าเอาเราเป็นเอาไปคลุมไหล่ให้เขาเลยพอเสร็จแล้วก็ให้เขาไปนั่งชิดด้านในเลยเพื่อที่จะไม่ให้โดนลมแล้วเราก็ไปนั่งติดกับเขาเพื่อไม่ให้เขาหนาวอย่างเงี้ยนะก็นั่งไปเป็นการให้ยืมเท่านั้นเองนะเสร็จแล้วเขาก็ลงรถก่อนนะเขาลงรถแล้วก็ไปเขาก็มายกมือไหว้ขอบคุณมากนะคะอะไรเขาคืนด้วยนะฮะคืนทางนะคืนมาละเนี่ยก็เรียกว่าเท่าทุนใช่ไหมให้แล้วก็ได้คืนนี่ก็เท่าทุนใช่ไหมพอไปถึงที่หมายระยะทางมันไกลฮะคนหนึ่งเป็น100 กว่าบาทนะพอลงรถเนี่ยนักบวชทุกคนเขาก็จะไปจ่ายตังค์เจ้าของรถบอกว่าผู้หญิงคนนั้นจ่ายให้หมดทุกคนเห็นไหมโอ้รู้เงี้ยให้2 รอบใช่ไหม นะฮะให้นิดเดียวเองนะแต่ได้เยอะไหมคะเยอะมากหลายร้อยนะวันนั้นเนี่ยก็ก็นึกในใจแต่เป็นคนที่ว่าเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดในชีวิตเนี่ยก็จะพิจารณาแล้วก็เอามาสอนเด็กๆว่าเธออย่าขี้เหนียวนะลูกแต่ในขณะเดียวกันก็อย่าคอยจ้องจะเอานะฮะอย่าคิดว่าฉันให้นี่ละแล้วฉันจะได้เท่าไหร่อย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราปลูกที่ดินแต่เวลาเราเก็บผลเนี่ยเราเก็บที่ปลายต้นใช่ไหมคะเพราะเราทำดีกับนาง1แต่เราอาจจะไปได้รับผลจากนาง200นึกออกไหมคะอย่าไปคิดว่าทำกับนาง1ก็จะได้จากนาง1อย่าไปคิดอย่างนั้นนะพอเราได้ความรู้อย่างนี้เราจะสบายใจไหมคะ1สบายใจ2เราไม่ไปด่าใครว่าเนรคุณอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมไม่ไปทะเลาะกับใครเราให้เขาไปแล้วเขาก็หายไปเลยเราก็ต้องนึกในใจว่าไงแจ๋วปลูกความดีลงไปแล้วระยะเวลาบวกดอกเบี้ยนะต้องนึกอย่างนี้ไว้ก่อนปลอบใจไว้ก่อนขอเล่าอีกตัวอย่างหนึ่งก็มีลูกศิษย์เป็นเด็กนักศึกษามช.ปี 1มาเข้าปฏิบัติธรรมเวลาไปปฏิบัติธรรมที่วัดนี่ฟรีหมดนะฮะกินข้าวฟรีนอนฟรีอะไรฟรีหมดก็อบรมมาเรื่อยหลายปีเด็กคนนี้ก็มาเรื่อยๆแล้วเขาก็จบไปทำงานอะไรเงี้ยนานนะเขาก็ไปเป็นครูเป็นอะไรเรื่อยไปนานๆก็เจอหน้ากันทีเขาก็มาทำบุญบ้างกลับไปอะไรเงี้ยนะจนวันหนึ่งเขากลายเป็นผู้อำนวยการนะราชภัฏของสาขาพระสงฆ์นะฮะเขาเรียกเป็นวิทยาเขตของพระสงฆ์เขาเป็นผู้อำนวยการใหญ่โตละทีนี้เขาก็กลับมาทำบุญที่วัดก็คือมาทำบุญศาลาหลังคาเนี่ยทำบุญหลังคา200,000สร้างกุฏิอีก2 หลัง140,000สร้างกุฏิอีกหลังหนึ่ง70,000อะไรเงี้ยนะคือลองคิดดูว่าการที่เด็กคนนี้มาที่วัดตั้งแต่ปี 1แล้วเราก็ให้ธรรมะกับเขาให้ข้าวกินให้อะไรไปแต่วันหนึ่งมันก็มาทำหลังคา200,000นึกออกไหมซึ่งใช้เวลาเป็น10 ปีเหมือนกันแต่ไม่ใช่คุณไปทำแล้วคุณจะคำนวณนะฮะไปนั่งคำนวณนี่10 ปีน่าจะได้เท่ากับภิกขุณีแล้วนะ อย่าไปคิดอย่างนั้นแต่อันนี้เล่าให้ฟังเพื่อให้คุณเห็นว่าให้เนี่ยมันได้นะแต่ที่ได้มากกว่านั้นคืออะไรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ให้วัตถุสิ่งของสมัยเป็นพระเวสสันดรต่อมาในสมัยของเจ้าชายสิทธัตถะก็สละให้หมดเลยแล้วก็ออกบวชนะคะแล้วก็ให้ธรรมะผลปรากฏว่าธรรมะอยู่มาถึงทุกวันนี้นะคะแล้วมีผลดีต่อประชาชนได้รับประโยชน์มากมายถูกไหมคะเพราะนั้นการให้ธรรมะเนี่ยจึงชนะการให้ทุกอย่างนะคะคำถามต่อไปให้อภัยเนี่ยได้เงินเป็นไปได้ไหมเนี่ยช่วยกันคิดและช่วยยกมือนะใครว่าให้อภัยแล้วได้สตังค์ยกมือขึ้นไม่มีใครว่าให้อภัยแล้วไม่ได้หรอกไม่ได้เงินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะไม่ได้เงินนายยกมือขึ้น